ก็จะมาพูดถึง Service Pass ตัวที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ฟังมาหลายๆคนก็จะใช้Service Pass แบบตัวที่เหมาวันนะคะที่มีแบบ3วัน4วัน8วันหรือจะเป็นแบบ15วันติดต่อกันหรือว่าจะเป็นแบบ flexible นะคะที่ไม่ติดต่อกันนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียก Service Half Fare Card นะคะเป็นตัวที่ช่วยในการลดราคาเวลาเราซื้อตั๋วรถไฟหรือว่าตั๋วอย่างอื่นที่มันเป็น transportation ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็จริงๆแล้วมันก็อาจจะช่วยเซฟหรือว่าช่วยประหยัดตังค์ให้ครึ่งหมื่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับในกรณีของเราที่เราไปเที่ยวมาแล้วคำนวณแล้วมันก็ได้เยอะเหมือนกันแบบประหยัดได้เยอะพอสมควรก็คิดว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่กำลังตัดสินใจว่าเราจะเลือกตั๋วแบบไหนนะคะในการเดินทางก็อย่างแรกเลยก็คือจะต้องพูดก่อนว่ามันต่างกันยังไงนะคะกับตัว Service Pass ปกติก็คือเหมือนเราจะต้องคือราคาในเว็บไซต์ของ Service Pass นะคะปกติเราสามารถเข้าไปเช็คได้เลยในเว็บไซต์ของเขาเลยนะคะเซิร์ชใน Google ว่า Service Pass นะคะก็จะเว็บชื่อ Service Pass เลยค่ะแล้วก็สามารถไปเช็คได้นะคะว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ซึ่งส่วนใหญ่คิดว่ามันไม่น่าเปลี่ยนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ตอนนั้นที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยมันก็จะมีในเกณฑ์เรื่องของถ้าเกิดว่าเรายังอายุไม่ถึง26ปีก็อาจจะมีราคาเรียกว่าอะไรมีแฟกเตอร์อีกแฟกเตอร์นึงที่ต้องคิดนะคะเพราะว่า Swiss Travel Pass เนี่ยมี2แบบหมายถึงว่าในแบบที่สมมติไม่ว่าจะเป็น flexible หรือจะเป็นแบบปกติที่เขาเหมาวันนะคะมันก็จะมีแยกแบบ adult ที่อายุ26ขึ้นไปหรือว่าจะเป็นแบบที่ต่ำกว่า26ซึ่งถ้าต่ำกว่า26มันก็จะช่วยลดนิดนึงตามที่ทุกคนอาจจะไปเซิร์ชมาแล้วนะคะก็จะดูว่าตัว Swiss Pass แบบนี้มันก็คือเหมาวันไปเลยแล้วก็จ่ายทีเดียวจบแล้วก็รวมทุกอย่างแล้วยกเว้นขึ้นเขานะคะทุกอย่างนะคะต้องไปลองเช็คในเว็บไซต์นะคะของเขาแต่ละเขานะคะอย่างขึ้นจะไปขึ้นจุงเฟลก็ต้องไปเซิร์ชของจุงเฟลนะคะหรือก็ไปแซมบัตพวกอะไรกอนเนกรดขึ้นไปดูแมทเทอร์ฮอร์นหรือจะขึ้นไปกลาเซียพาราไดซ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ต้องขึ้นไปไม่ใช่ขึ้นต้องเช็คในเว็บไซต์เอานะคะว่ามันได้ส่วนลดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่ไปมันก็ได้ลดประมาณ 50% นะคะตัวเนี้ยจะคล้ายๆกันกับตัว Half Fare Card นะคะเพราะว่ามันก็ลดได้เหมือนกันคือ Swiss Pass ลดขึ้นเขาเท่าไหร่ตัว Half Fare Card ก็ลดได้เหมือนกันค่ะแค่ข้อแตกต่างก็คือตัวของ Half Fare Card เนี่ยมันจะยังไม่รวมอะไรเลยนะคะมันเหมือนเป็นแค่เราจ่ายเพื่อให้ได้ส่วนลดในกรณีที่ไม่ว่าเราจะซื้อตั๋วอะไรก็ตามจะได้ลด 50% นะคะหมายถึงว่าตั๋วพวก transportation อะไรเงี้ยอย่างซื้อตั๋วรถไฟจากซูริกไปลูเซิร์นอะไรเงี้ยก็จะได้ลดครึ่งราคาสามารถซื้อตั๋วเรียกว่าอะไรซื้อจาก SBB ได้ทางแอปพลิเคชันก็ได้หรือว่าที่พนักงานที่ตู้ขายทิเก็ตเลยนะคะที่สถานีเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีความแตกต่างกันตรงที่ว่าข้อดีของตัวเหมาวันนะคะก็จะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายตรงที่ว่าคุณจะไม่ต้องไปซื้อตั๋วทุกที่ที่คุณจะไปอะไรเงี้ยค่ะก็ไปถึงก็ขึ้นได้เลยแล้วก็ไม่ต้องฟิกว่าเราจะขึ้นรอบแบบขึ้นขบวนไหนรอบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกว่าอะไรคือมันก็สะดวกกว่าแหละอะไรเงี้ยรวมถึงว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมากอยากไปไหนก็ไปนั่งให้คุ้มก็พออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันถ้าคุณเป็นเงินไทยอะไรเงี้ยค่ะส่วนตัว Half Fare Card เนี่ยก็ช่วยลดได้หมดแต่ว่าต้องซื้อตั๋วใหม่ทุกครั้งอะไรเงี้ยแค่มีตัว Half Fare Card ช่วยในการลด 50% เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกว่าเราจะซื้อตั๋วแบบไหนต้องฟิกเลยนะคะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนไม่งั้นมันจะดิ้นได้เรียกว่าอะไรมันจะบางทีอาจจะไม่คุ้มถ้าเราย้ายไปซื้อตั๋วแบบ Half Fare Card นะคะก็แนะนำว่าให้ไปคำนวณดูก่อนซึ่งเดี๋ยวจะยกตัวอย่างการคำนวณของทริปที่เราไปมานะคะอย่างแรกเลยก็คืออันนี้ก็คือขึ้นก่อนราคาตั๋ว Service Pass แบบต่างๆเนาะแล้วก็ตัวตอนนั้นเนี่ยเราไปจากซูริกไปลูเซิร์นแล้วก็มีลูเซิร์นไปอินเทอร์ลาเกนแล้วก็มีอินเทอร์ลาเกนไปแซมัตไปเจนีวานะคะที่เป็นตั๋วรถไฟธรรมดาเลยทุกครั้งที่เราจะขึ้นรถไฟเราก็จะต้องซื้อตั๋วของแต่ละอันหมดเลยก็ราคารวมแล้วก็ประมาณนี้นะคะก็คือที่อยู่บนจอให้ดูเนาะแล้วก็ตัวที่พวกแบบขึ้นเขาอะไรเงี้ยตอนนั้นเราไปเป็นยอดเขาเฟียสนะคะไม่ได้ขึ้นจุงเฟลานะคะก็เลยเป็นอีกราคาหนึ่งเป็นคนละยอดกันก็เหมือนราคาเต็มมันประมาณ80สวิสฟรังมั้งคะแล้วก็ลดเหลือคนละประมาณ43สวิสฟรังอันนี้เป็นราคาประมาณนะคะแล้วก็ไปฮาร์เดอร์คูมค่ะ
ก็ลดมาครึ่งราคาเหมือนกันมันไม่แน่ใจก็คือเหลือ16สวิสฟรังนะคะต่อคนแล้วก็อันที่ไปขึ้นกอนแกรดนะคะก็เหลือคนละ49สวิสฟรังโดยรวมแล้วเบ็ดเสร็จจากการคำนวณทั้งหมดนะคะก็จะตัวที่เป็นสวิสพาสแบบปกติ8วันนะคะรวมกับค่าขึ้นเขาอะไรที่มันแยกออกมาอีก3ที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวอดัลนะคะกับตัวฮาล์ฟแฟร์การ์ดเนี่ยจะต่างกันเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าลดเรียกว่าอะไรเซฟเงินไปได้พอสมควรนะคะสำหรับคนที่เรียกว่าอะไรขยันในการซื้อตั๋วนะคะแบบเรานั่นเองก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยข้อดีของฮาล์ฟแฟร์การ์ดนะคะก็คืออาจจะประหยัดกว่าถ้าเราคำนวณดีๆแล้วก็เรามี destination เรียกว่าที่เราจะไปเที่ยวอย่างแบบฟิกแล้วว่าเราจะไปไหนบ้างไม่เปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ข้อเสียก็คือเราจะต้องซื้อตั๋วใหม่ในทุกครั้งที่เราจะไปนะคะแล้วก็ต้องฟิกว่าเราจะขึ้นรถไฟขบวนไหนส่วนตัว day service pass นะคะก็คือตัวแบบที่เหมาวันเนี่ยข้อดีก็คือสะดวกแบบจบไปทีเดียวจบแล้วก็ไม่ต้องซื้ออะไรอีกเลยมันไปขึ้นเขาอะไรเงี้ยก็ดีในแง่ของคนที่คิดว่ามันก็ไม่ต้องเครียดเรื่องว่าเราจะต้องฟิกเวลาต้องไปซื้อตั๋วเวลาไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อเสียก็คืออาจจะไม่คุ้มนะคะเพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่ไม่คุ้มหรือไม่คุ้มมันขึ้นกับเราแหละว่าเราพอใจหรือเรา afford ได้หรือว่าเราคิดว่ามันคุ้มแล้วกับการที่จ่ายเท่านี้แล้วเราได้เท่านี้มันขึ้นกับแต่ละคนเลยค่ะว่าจ่ายเท่านี้ได้เท่านี้พอใจหรือเปล่าก็อันนี้ก็แล้วแต่เขาเรียกว่ามัน subjective มันแล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนนะคะแต่ว่าอยากแนะนำว่าถ้ามีเวลาก็ลองไปคำนวณดูนะคะว่าแบบไหนมันคุ้มกว่ากันก็อาจจะเซฟเงินได้10,000เลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้นะคะอยากจะบอกว่าจริงๆไม่ได้มีตั๋วแค่ตัว Swiss Pass นะคะที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์มันก็มีช้อยอื่นอีกแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เองแล้วก็เลยไม่ได้มีข้อมูลที่ครบถ้วนหรือว่ารู้อะไรมากนะคะเท่าที่ทราบเนี่ยรู้สึกจะมีพวกแบบของ SBB ที่เป็นบริษัท transportation ของสวิตเซอร์แลนด์มันจะมีพวกตั๋ว day pass อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะถูกกว่าไม่แน่ใจบางทีมันก็มีโปรโมชั่นลดราคาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะคะที่รับชมหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะมีประโยชน์ในการตัดสินใจหรือว่าเพิ่มข้อมูลอะไรให้ตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะที่รับชม